สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับกับกรรมกรไอทีรีวิวนะครับสำหรับวันนี้ผมก็อยู่กับหูฟังจากแบรนด์ Beyer Dynamic นะครับซึ่งต้องบอกตรงๆเลยนะครับว่าผมไม่เคยรู้จักแบรนด์นี้มาก่อนเลยนะครับมารู้จักก็ตอนที่ตัวสินค้าตัวนี้มาถึงแล้วก็ต้องขอบคุณทางแบรนด์ Identity Innovation ด้วยนะครับที่ส่งหูฟังตัวนี้มาให้ผมได้ลองใช้งานและรีวิวให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับโดยวันนี้นะครับมุมกล้องการรีวิวจะแปลกๆไปนิดนึงนะครับเพราะจะเป็นการรีวิวแบบพากย์เสียงลงไปนั่นเองนะครับสาเหตุที่ผมทำแบบนี้เดี๋ยวผมจะมาเฉลยให้ฟังในระหว่างที่ผมรีวิวแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าไม่ต้องพูดเยอะแล้วนะครับเรามาดูที่ภายนอกของตัวกล่องกันก่อนเลยแล้วกันนะครับว่าเขามีอะไรกันบ้างตัวกล่องตัวนี้นะครับจะเป็นกระดาษครับเป็นสีดำดูเรียบหรูเลยนะครับด้านบนนะครับก็จะเป็นโลโก้ของทางแบรนด์ Beyer Dynamic นะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นดีไซน์ของตัวหูฟังเลยนะครับอันนี้เป็นสีดำนะและนอกจากจะมีสีดำแล้วนะครับก็ยังมีสีขาวด้วยก็สามารถเลือกได้ตามใจชอบเลยนะครับด้านล่างนะครับก็จะเป็นชื่อรุ่นนะครับ MMX 100แล้วก็หูฟังตัวนี้นะครับเป็น Stereo Card Analog Gaming Headset นะครับส่วนสติกเกอร์ตรงนี้นะครับเป็นสติกเกอร์ของผู้จัดจำหน่ายนั่นเองนะครับแบรนด์ Identity Innovation นะครับในส่วนของด้านซ้ายก็ไม่มีอะไรนะครับดูเรียบหรูแบบนี้เลยนะครับด้านขวาก็เช่นกันส่วนของด้านล่างนะครับก็จะเป็นฟีเจอร์หลักของตัวนี้เลยนะครับมีไมโครโฟนขนาด 9.9 มิลลิเมตรนะครับรูปแบบการรับเสียงจะเป็นแบบคาร์ดิออยนะครับแล้วก็ตัวนี้สามารถถอดได้ด้วยแล้วก็ตัวนี้นะครับเป็น Stereo Card Sound Design นะครับใช้งานได้แบบโปรเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวหูฟังนะครับตัวนี้จะเป็นแบบ Memory Foam นะครับสุดท้ายนะครับในส่วนของตัววัสดุเนี่ยมีความแข็งแรงทนทานเลยนะครับแล้วก็ด้านล่างตรงนี้นะครับก็จะมีเส้นประอยู่นะฮะเราสามารถแกะได้จากตรงนี้เลยแล้วก็ในส่วนของด้านบนนะครับ The Hero นะครับก็จะเป็นข้อมูลภายในกล่องแล้วก็สเปคของตัวนี้เลยนะครับเรามาดูกันนะครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างตัวไมโครโฟนนะครับเป็นแบบถอดได้นะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับแล้วก็ตัวสปีกเกอร์อินพิเดนซ์32 โอห์มแล้วก็การตอบสนองความถี่ของตัวสปีกเกอร์นะครับก็ตั้งแต่5ถึง30,000 เฮิรตซ์เลยนะครับในส่วนของตัวไมโครโฟนนะครับตัวนี้เป็นไมโครโฟนแบบคอนเดนเซอร์ขนาด 9.9 มิลลิเมตรนะครับรูปแบบการรับเสียงเป็นแบบคาร์ดิออยนะครับก็แค่นี้นะครับในส่วนของด้านหลังก็จะเป็นมาตรฐานการผลิตต่างๆนะครับส่วนภายในกล่องมีอะไรกันบ้างเรามาดูกันนะครับสำหรับภายในกล่องนะครับดูพรีเมียมมากๆนะครับมีการบุโฟมแบบนี้มาด้วยสิ่งที่เขาจะให้มานะครับก็คือคู่มือนะครับมีบอกอย่างละเอียดเลยทั้งวิธีการต่อสายต่อไมโครโฟนแบบก้านนะครับรวมไปถึงวิธีการถอดตัวหูฟังด้วยส่วนสายนะครับมีมาให้2เส้นนะครับก็คือเส้นที่ใช้สำหรับอุปกรณ์อย่างโน้ตบุ๊กสมาร์ทโฟนหรืออุปกรณ์อื่นๆที่สามารถต่อสายนี้ได้และอีกเส้นหนึ่งนะครับจะเป็นแบบ2หัวแยกกันนะระหว่างไมโครโฟนกับตัวหูฟังอันนี้จะใช้งานกับคอมพิวเตอร์นะครับโดยทั้ง2เส้นนี้เป็นสายถักทั้งคู่เลยนะครับดูแข็งแรงด้วยแต่2เส้นนี้จะมีความยาวไม่เท่ากันนะครับเส้นที่เป็นแบบหัวเดียวเนี่ยจะยาวแค่ 1.2 เมตรและอีกเส้นที่เป็น2หัวนะครับจะยาวถึง2 เมตรเลยต่อมานะครับก็จะเป็นตัวไมค์นะตัวไมค์จะเป็นไมค์แบบคอนเดนเซอร์แบบก้านอ่อนนะครับซึ่งเราสามารถปรับให้เข้ากับองศาของปากเราได้โดยตรงส่วนปลายนะครับก็จะมีป๊อปฟิลเตอร์สำหรับลดเสียงเฟอร์มาด้วยนะครับอันนี้ก็สามารถถอดได้นะครับส่วนรูปแบบการรับเสียงนะครับจะเป็นแบบคาร์ดิออยนะครับสุดท้ายในส่วนของตัวหูฟังนะครับออกแบบมาได้ดูดีมากๆนะครับงานประกอบแน่นดูแข็งแรงด้วยในส่วนของเฮดแบนด้านบนเนี่ยที่สัมผัสกับตัวศีรษะของเราเนี่ยด้านในเนี่ยนุ่มมากๆนะครับเพราะเขาเป็นเมมโมรี่โฟมด้านนอกจะเป็นหนังผิวสัมผัสแบบนุ่มมากๆส่วนด้านบนเนี่ยจะมีโลโก้ Beyer Dynamic อยู่ส่วนนี้จะเป็นพลาสติก ABS นะครับผิวสัมผัสดีมากๆเลยนะครับลองสัมผัสดูแล้วนุ่มมือมากๆโดยตัวก้านด้านในนะครับจะเป็นอลูมิเนียมแบบยืดหยุ่นนะครับทำให้เราสามารถดึงบิดปรับยืดได้แบบสบายเลยแต่ก็ไม่แนะนำให้ยืดแรงๆนะเดี๋ยวมันจะหักเอานะครับในส่วนของตัวหูฟังนะครับนุ่มมากๆเพราะด้านในเขาก็เป็นเมมโมรี่โฟมเช่นกันกดไปเนี่ยคืนตัวไวมากๆแล้วก็ตัวด้านในจริงๆแล้วก็จะมีฟองน้ำตรงนี้อีกชั้นทำให้เวลาเราใส่เข้าไปเนี่ยหูของเราจะไม่ชนกับด้านในโดยตรงนะครับส่วนด้านนอกนะครับก็จะเป็นพลาสติกนะครับมีโลโก้รุ่นทั้งซ้ายทั้งขวานะครับส่วนตรงนี้จะเป็นก้านอลูมิเนียมเช่นกันแล้วก็ในส่วนของตัวที่ครอบหูเนี่ยจะหมุนได้ไม่เยอะนะมันจะปรับได้แค่ให้เข้ากับองศาของใบหน้าของเราแค่นั้นต่อมาในส่วนของปุ่มคอนโทรลต่างๆมีมาให้ครบทั้งเพิ่มลดเสียงมิวไมค์แล้วก็ช่องสำหรับเสียบตัวไมค์ก้านแล้วก็สำหรับต่อสายสามารถใช้งานได้แบบง่ายๆแบบนี้เลยและอีกหนึ่งความพิเศษที่หูฟังตัวนี้ซ่อนเอาไว้ก็คือเราสามารถถอดตัวนี้ออกมาทำความสะอาดหรือเปลี่ยนได้ทำได้ง่ายๆแค่หมุนแค่นี้ก็ออกมาแล้วหากเราจะใส่กลับเข้าไปเนี่ยก็หมุนกลับไปแค่นั้นเองขอกลับไปที่ตัวไมค์ครั้งหนึ่งนะครับก่อนที่จะไปฟังเสียงทดสอบของตัวไมค์เนี่ยผมขอเฉลยแล้วกันนะครับว่าจริงๆแล้วตั้งแต่ต้นคลิปเนี่ยผมใช้เสียงภาครีวิวจากไมค์ตัวนี้เลยเป็นไงบ้างครับเสียงที่คุณได้ยินอยู่นะครับเห็นไหมผมใช้เสียงจากไมค์ตัวนี้โดยตรงเลยนะครับผมลองกดให้ดูนะเห็นไหมเป็นเสียงจากไมค์โดยตรงเลยนะครับอันนี้ผมก็ถ่ายผ่านกล้องนะครับเสียงที่คุณได้ยินอยู่นะครับเป็นเสียงโดยตรงนะครับไม่ได้ใช้ฟิลเตอร์ใดๆเลยนะครับก็อย่างที่เห็นเลยนะครับว่าแค่ต่อสายนะครับเห็นไหมนี่ผมก็ใช้สายตัวนี้อยู่นะครับแล้วก็พากไปด้วยนะครับแต่ที่ผมพากเนี่ยผมพากผ่านตัวโน้ตบุ๊กนะครับแล้วก็ผ่านตัวโปรแกรม Sound Recorder นะครับเสียงที่คุณได้ยินอยู่ก็จะเป็นเสียงโดยตรงแบบนี้แล้วก็ระยะห่างนะครับก็เห็นไหม
ประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมลองมิวให้ดูด้วยนะเมื่อกี้ผมดิดนิ้วได้ยินไหมครับใช้งานได้ง่ายๆแบบนี้เลยครับเดี๋ยวผมลองพิมพ์ไปด้วยก็พูดไปด้วยนะทดสอบนะครับทดสอบนะครับเป็นไงเสียงเข้าไปบ้างไหมนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเสียงของตัวไมค์ตัวนี้นะครับสำหรับการสวมใส่นะครับเอาจริงๆนะใส่สบายมากๆนะครับปรับได้ง่ายด้วยด้านบนก็นุ่มนะครับไม่ได้รู้สึกเจ็บเลยแล้วก็ส่วนที่ครอบหูนะครับเวลาใส่เข้าไปเนี่ยด้วยความที่เป็น Memory Foam นะเวลาหนีบเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่าปวดหูเลยนะครับที่สำคัญลดเสียงภายนอกได้ดีด้วยแต่ตรงนี้นะครับขอให้ข้อสังเกตไว้นิดนึงนะครับด้วยความที่ส่วนนี้เป็นหนังเวลาใส่ไปนานๆเนี่ยมีเหงื่อแน่นอนนะครับไม่ได้เป็นแบบระบายอากาศแต่ก็อาจจะแลกมาด้วยความที่เป็นหนังเนี่ยสามารถทำความสะอาดง่ายนั่นเองนะครับSo blue. Pretty baby, is it crazy? I'm your hot slipper, hot slipper. ฉันให้หัวใจเธอแบบนี้ Give it a try and let the love in. Told you you would keep the compliments I wrote you. Who wants to play a game? It's time for hide and seek. Run, run. Seek. Under your feet. Anywhere you fled, I am going to. และสำหรับการฟังเพลงนะครับด้วยความที่หูฟังตัวนี้เป็นแบบใช้สายนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องการดีเลย์เนี่ยไม่มีแน่นอนส่วนเรื่องคุณภาพเสียงโดยรวมดีนะครับไปในทางแบบฟังสบายเนื้อเสียงชัดเก็บรายละเอียดดีแต่ถ้าหากใครที่ชอบฟังเพลงแนวเบสหนักๆตึบๆตัวเนี้ยยังไม่ตอบโจทย์นะครับผมไม่รู้ว่าจะแนะนำเรื่องเสียงแบบนี้ยังไงดีเพราะว่าในเรื่องของการฟังเนี่ยมันเป็นเฉพาะบุคคลจริงๆนะครับยิ่งทุกคนได้ยินเสียงเพลงที่ผมทดสอบให้ดูจาก YouTube เนี่ยเพื่อนๆก็ฟังผ่านหูฟังของตัวเองซึ่งเสียงที่ทุกคนได้ยินนะครับไม่เหมือนกับเสียงที่ผมฟังแน่นอนนะครับต่อมานะครับสำหรับตัวไมโครโฟนนะครับส่วนตัวคิดว่าโอเคเลยนะครับแต่ก็ลองตัดสินใจจากคลิปรีวิวได้นะครับเพราะทั้งคลิปเนี่ยผมใช้เสียงจากไมค์โดยตรงจากตัวนี้เลยนะครับยิ่งถ้าใครเป็นสายเกมนะตัวนี้ตอบโจทย์เลยนะครับเพราะตัวนี้เนี่ยเขาออกแบบมาสำหรับสายเกมมิ่งโดยเฉพาะนะครับเก็บรายละเอียดเสียงในเกมดีนะครับแยกมิติของเสียงทิศทางในเกมได้แต่ถ้าใครอยากปรับเสียงให้ละเอียดเข้าไปอีกนะครับอาจจะต้องหาซาวด์การ์ดมาเพิ่มสำหรับราคาของ Beyer Dynamic MMX 100 ตัวนี้ราคาในวันที่ผมรีวิวนะครับอยู่ที่ 2,390 บาทนะครับสามารถเข้าไปกดดูรายละเอียดสเปคและราคาใต้คลิปได้นะครับผมแปะลิงก์ไว้เรียบร้อยแล้วแต่แนะนำว่าให้กดลิงก์เข้าไปดูก่อนนะครับเพราะในวันที่ทุกคนดูอยู่เนี่ยอาจจะมีโปรหรือไม่ก็โค้ดส่วนลดก็ได้สุดท้ายนี้นะครับก็ขอบคุณทางแบรนด์ Identity Innovation ด้วยนะครับที่ส่งสินค้าตัวนี้มาให้ผมได้ลองใช้และรีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับส่วนชิ้นต่อไปจะเป็นอะไรอยากจะให้ผมรีวิวตัวไหนก็สามารถมาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องทางการติดตามของเพจกรรมกร IT ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปสินค้าแบบจัดเต็มแบบละเอียดให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ Enjoy